นี่ครับถ่ายให้ดูตอนฝนตกเลยนะเมื่อกี้ตกหนักนี่คือบริเวณลานกางเต็นท์ที่เราปูหญ้าแบบที่ว่าเราถมทรายไว้ก่อนนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันไม่เละเลยครับฝนตกหนักๆมาก็เนี่ยนะแห้งย่ำลงไปเนี่ยไม่มีน้ำไม่มีที่โคลนขึ้นมานะงั้นใครมากางเต็นท์ตรงนี้ก็สบายใจได้ว่าเต็นท์ไม่เปื้อนนะครับรองเท้าไม่เปื้อนเต็นท์ไม่เปื้อนผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบกางเต็นท์หน้าฝนเพราะว่าชอบฟังเสียงฝนตกแล้วก็ชอบบรรยากาศแบบจิบกาแฟแล้วก็ชมสายหมอกไปด้วยแต่ว่าที่ไม่ชอบเลยเนี่ยก็คือเรื่องของหน้าฝนเนี่ยมันเละเทะนะครับก็เลยคิดจะทำลานกางเต็นท์เนี้ยขึ้นมาสำหรับคนที่ชอบกางเต็นท์หน้าฝนโดยเฉพาะก่อนที่จะมาเป็นลานกางเต็นท์แบบนี้เนี่ยพื้นมันก็เละเทะเหมือนพื้นดินทั่วๆไปนั่นแหละครับเราก็เลยทำแบบเดียวกันซะเลยก็คือถมทรายทำระบบระบายน้ำแล้วก็ปูหญ้าบนทรายอีกทีหนึ่งเราก็จะได้ลานกางเต็นท์ที่สามารถนอนชมสายฝนได้แบบพาโนรามาไม่เละถึงฝนจะตกหนักเพื่อนๆอยากให้ลานกางเต็นท์อันเนี้ยเพิ่มเติมอะไรอีกคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ